บอกไปหนาบ้านเราไม่พูดละหนาซูบเป็นว่าหนาซูบตัวกาแฟแค่ไปกาแฟย่างให้มันเสมอกันย่างให้มันถูกกันก็แน่จัดป่าจะเข้าโอเคใจนิ่งๆกันเป็นในย่างก่อนเลยครับเดินรณรงค์การเลือกตั้งวันที่24 มีนาคม 2562 อันนี้โรงเรียนบ้านนาแพงเดินรณรงค์นะคะเพื่อให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งวันนี้เราจะเดินรอบหมู่บ้านนะคะเดินรอบหมู่บ้านไปเทคโนโลยีสุดยอดเลยเร็วเดินรณรงค์เพื่อให้ผู้ปกครองของเราไปเลือกตั้งในวันที่เท่าไหร่คะเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่คะ24 เดือนมีนาคม 2562 ครับสวัสดีครับอ้อมบ้านรอบหมู่บ้านนะเพื่อเชิญชวนให้ผู้ปกครองนะไปเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2562 นะอย่าลืมไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ไปไหนวะ1 คน 1 เสียงไปเลือกตั้งผู้แทนราษฎรใครจะยังไงผู้ขับเสร็จบ่เปลี่ยนไม่ใช่ให้ผู้ปกครองไปอายุ18 ปีขึ้นไปถึงจะเลือกได้พวกเราแค่เดินรณรงค์ให้ผู้ปกครองไปเลือกตั้งเท่านั้นนะไปแจ้งผู้ปกครองครับตัวเล็กตัวน้อยไปเดินรณรงค์นาเดียเอ
ตั้งวันที่เท่าไหร่นะ 14 มีนาค่ะ วันอาทิตย์ที่ 14 มีนา 24 ไม่ใช่ 14 นะ วันอาทิตย์ที่ ที่หลายมาก 24 มีนาคม 2562 เหนื่อยไหมคุณครู ไม่เหนื่อย ไปเดินรอบหมู่บ้านมาเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยค่ะได้เห็นชาวบ้าน ให้ความสนใจ ตื่นเต้น ให้ความสนใจในการเลือกตั้ง ใช่ค่ะใช่ค่ะให้เห็นชาวบ้านให้ความสนใจที่จะไปเลือกตั้ง ไปใช้สิทธิ์ ในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2562 แล้วตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาถึงโรงเรียนเรียบร้อยนะคะนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงโรงเรียนเรียบร้อยนะคะเหนื่อยมาก เหนื่อยมากมากอากาศร้อนมากเลย เช้ายกมือทีนี้ยกทำยังไงยกมือเร็วยกคนเอาไปพักแล้วล่ะเยี่ยม